สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องความหมายของการคัดเลือกบุคลากรกันนะคะการคัดเลือกหมายถึงกระบวนการที่องค์การใช้เครื่องมือหรือเทคนิคต่างๆพิจารณาคัดเลือกผู้ที่สนใจสมัครงานให้ได้ตามจำนวนที่องค์การต้องการดังนั้นการคัดเลือกจำเป็นต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขให้ชัดเจนเพื่อใช้พิจารณาประกอบการคัดเลือกให้ได้คนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับลักษณะงานมากที่สุดและเมื่อการคัดเลือกสิ้นสุดลงแสดงว่าองค์การจะต้องจ่ายค่าตอบแทนและสวัสดิการอื่นๆแก่พนักงานที่ได้รับการบรรจุใหม่ซึ่งองค์การจะเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นทันทีนะคะการคัดเลือกหมายถึงกระบวนการที่องค์การใช้เทคนิคหรือเครื่องมือต่างๆคัดเลือกบุคลากรจำนวนมากที่มีคุณสมบัติตรงตามลักษณะงานที่สุดเพื่อให้ได้คนเข้ามาทำงานในตำแหน่งงานต่างๆตามที่องค์การได้กำหนดไว้ดังนั้นการคัดเลือกบุคลากรจึงหมายถึงการที่องค์การใช้เครื่องมือหรือวิธีการต่างๆมาประกอบการพิจารณากลั่นกรองคัดเลือกบุคคลเพื่อให้ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะประสบการณ์และมีคุณสมบัติอื่นๆที่เหมาะสมกับลักษณะงานตามที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามาทำงานในองค์การและปฏิเสธบุคคลที่มีลักษณะไม่เหมาะสมหรือมีความรู้ความสามารถไม่สอดคล้องกับลักษณะงานขององค์การออกไปเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของการคัดเลือกบุคลากรกันนะคะปัจจุบันองค์การจะใช้เวลาและความคิดในการตัดสินใจคัดเลือกคนเข้ามาทำงานมากกว่าในอดีตเพราะที่ผ่านมาองค์การมักประสบกับปัญหาได้คนมาไม่เหมาะสมกับงานดังนั้นความสำคัญของการคัดเลือกบุคลากรที่ดีมีเหตุผล5ประการประกอบดังนี้ผู้บริหารจะต้องมีความเข้าใจความซับซ้อนข้อจำกัดเงื่อนไขจุดอ่อนของการคัดเลือกเกี่ยวกับเทคนิคในการคัดเลือกบุคลากรในประเภทต่างๆประเด็นที่2กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานที่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมมากดังนั้นการคัดเลือกต้องให้ความสำคัญกับความซับซ้อนรวมถึงกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามกฎหมายการจ้างงานการคัดเลือกเป็นงานที่มีลักษณะพิเศษผู้มีหน้าที่ในการคัดเลือกต้องมีความเข้าใจในบทบาทอย่างมากเพราะมีการกำหนดภาระหน้าที่ของบุคคลตามลักษณะงานเป็นการกำหนดแบบกว้างๆไว้ใน Job Description และ Job Specification ในบางตำแหน่งมีเรื่องของการควบคุมอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแยกแยะลักษณะดังกล่าวนี้ออกจากตัวผู้สมัครได้การคัดเลือกที่ไม่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งงานหรือลักษณะงานเข้ามาในองค์การก็ไม่สามารถทำให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งงานได้โดยที่พนักงานไม่มีความผิดหรือมีกฎหมายเกี่ยวข้องกับการร้องทุกข์ที่องค์การต้องให้ความสำคัญการคัดเลือกที่ดีย่อมส่งผลดีต่อการดำเนินงานขององค์การเป็นผลดีทั้งนายจ้างและลูกจ้างเกิดความพึงพอใจลูกจ้างได้ปฏิบัติงานตรงตามความรู้ความสามารถสนับสนุนการทำงานขององค์การได้เป็นอย่างดีนายจ้างก็ได้บุคคลที่เหมาะสมเข้ามาร่วมงาน